เมื่อวันอังคารศาลในเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กของรัสเซียได้สั่งจำคุกนายอนาโตลีมัสลอฟนักวิทยาฟิสิกส์วัย 77 ปีในข้อหากบฏเป็นเวลา 14 ปี มัสลอฟผู้สูงวัยถูกศาลเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กพิพากษาลงโทษภายหลังการพิจารณาคดีแบบปิดเขาเป็นหนึ่งใน 3 นักวิทยาศาสตร์จากสถาบันในไซบีเรียซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีไฮเปอร์โซนิกที่มีความเร็วเหนือเสียงทั้งหมดถูกจับกุมตั้งแต่ปี 2565 ในข้อหากบฏขณะนี้นักวิทยาศาสตร์อีก 2 คนคือนายอเล็กซานเดอร์ซิปเลยักและวาเลรีสเวกินเซฟอยู่ระหว่างการรอพิจารณาคดีพวกเขาพร้อมด้วยนักวิทยาศาสตร์อีกจำนวนหนึ่งถูกกล่าวหาในกรณีที่คล้ายกันได้ทำงานเชิงทฤษฎีเกี่ยวข้องกับการพัฒนาขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงซึ่งเป็นอาวุธล้ำสมัยที่สามารถบรรทุกหัวรบให้เคลื่อนที่ได้เร็วกว่าเสียงถึง 10 เท่าเมื่อเจาะผ่านระบบป้องกันทางอากาศซึ่ง AFP รายงานว่าพวกเขาถูกรับโทษหลังจากถูกกล่าวหาว่าแบ่งปันข้อมูลลับสุดยอดที่เกี่ยวข้องกับโครงการขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงของรัสเซียกับเยอรมนีในขณะที่เข้าร่วมในการประชุมหรือการวิจัยระหว่างประเทศอย่างไรก็ดีทนายความของพวกเขาปฏิเสธข้อกล่าวหาโดยผู้ร่วมงานของนักฟิสิกส์ทั้ง 3 ได้เขียนยืนยันในจดหมายเปิดผนึกเมื่อปีที่แล้วยืนยันความบริสุทธิ์ของพวกเขาและระบุว่าเอกสารทางวิทยาศาสตร์ที่พวกเขาตีพิมพ์หรือนำเสนอต่อการประชุมระหว่างประเทศได้รับการตรวจสอบเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีการเผยแพร่ข้อมูลที่เป็นความลับและให้ความเห็นว่าการเอาผิดในคดีต่างๆส่งผลกระทบอันเลวร้ายต่อนักวิชาการชาวรัสเซียและทำให้นักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ของตนได้ส่วนรัสเซียรายงานว่ามัสลอฟได้พูดต่อหน้าศาลว่าเขาอุทิศทั้งชีวิตให้กับวิทยาศาสตร์และไม่เคยคิดทรยศต่อประเทศตนเองและเขาเคยประสบภาวะหัวใจวายเมื่อต้นปีคาดว่าถูกจำคุกอย่างยาวนานในครั้งนั้นเปรียบได้กับการให้โทษประหารชีวิตแก่เขาเลยทีเดียวขณะเดียวกันรัฐสมาชิกสหภาพยุโรปหรือ EU ก็ได้มีการมติรับรองอย่างเป็นทางการต่อแผนการนำผลกำไรส่วนเกินที่ได้จากทรัพย์สินของธนาคารกลางรัสเซียซึ่งถูกอายัดไว้ใน EU ไปใช้ปกป้องยูเครนตามข้อมูลจากรัฐบาลเบลเยียมแผนดังกล่าวผ่านการลงนามรับรองจากรัฐมนตรี EU หลังจากบรรดาทูตของ EU ได้บรรลุข้อตกลงกันตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมนักการทูตอาวุโสรัสเซียคนหนึ่งออกมาประณามแผนของ EU ว่าจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ไม่อาจคาดเดาได้และ EU จะต้องยอมคืนทรัพย์สินที่ขโมยไปจากรัสเซียไม่ช้าก็เร็วภายใต้แผนการดังกล่าวกำไรส่วนเกิน 90% จะถูกส่งเข้ากองทุนที่บริหารจัดการโดย EU เพื่อนำไปเป็นงบสนับสนุนทางทหารแก่ยูเครนขณะที่อีก 10% จะถูกใช้เพื่อสนับสนุนเคียฟในด้านอื่นๆ EU คาดการณ์ว่าทรัพย์สินรัสเซียที่อายัดไว้นั้นจะทำผลกำไรได้ราว 15,000 ถึง 20,000 ล้านยูโรภายในปี 2027และเนื่องจากทรัพย์สินเหล่านี้ได้รับความสนใจอย่างมากจึงทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่ากำไรส่วนเกินและยูเครนน่าจะได้รับเงินก้อนแรกภายในเดือนกรกฎาคมตามข้อมูลจากนักการทูต EU ทั้งนี้กลุ่มชาติอุตสาหกรรมชั้นนำ G7 ได้ทำการอายัดทรัพย์สินทางการเงินของรัสเซียเอาไว้ประมาณ 300,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหลังจากที่มอสโกส่งทหารรุกรานยูเครนในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 และตั้งแต่นั้นมา EU และ G7 ก็ได้อภิปรายถกเถียงกันเรื่อยมาว่าจะนำทรัพย์สินเหล่านี้ไปเป็นทุนช่วยเหลือยูเครนได้อย่างไรบ้างดามิโตร คูเลบารัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศยูเครนก็ได้ออกมาแถลงขอบคุณ EU สำหรับการตัดสินใจดังกล่าวแต่ก็ย้ำว่าเป้าหมายสูงสุดของยูเครนอยู่ที่การยึดทรัพย์สินของรัสเซียทั้งหมดไม่ใช่แค่ผลกำไรเท่านั้นเรารู้สึกซาบซึ้งกับการตัดสินใจดังกล่าวทว่าวงเงินเหล่านี้ยังไม่อาจเทียบเคียงกับทรัพย์สินที่ถูกอายัดทั้งหมดด้วยเหตุนี้ขั้นตอนที่ 3 ที่เราได้มีการพูดคุยกันมาตั้งแต่ช่วงต้นปีจึงควรจะเป็นการยึดทรัพย์สินทั้งหมดด้านคิริล ล็อกวินอฟรักษาการผู้แทนถาวรรัสเซียประจำ EU ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวทัสว่าแผนการของ EU จะนำมาซึ่งผลที่ไม่อาจคาดเดาได้สำหรับยูโรโซนและผลที่คาดเดาได้เพียงอย่างเดียวก็คือพวกรัฐสมาชิก EU จะต้องชดใช้คืนทรัพย์สินที่ขโมยไปจากเราไม่ช้าก็เร็วรัสเซียเคยขู่หลายครั้งแล้วว่าชาติตะวันตกจะต้องเผชิญกับผลลัพธ์ที่ตามมาหากกล้าแตะต้องทรัพย์สินของรัสเซียพร้อมทั้งกล่าวหาสหรัฐว่าบูลลี่ยุโรปให้ต้องใช้มาตรการสุดโต่งเ
พื่อบั่นทอนศักยภาพในการทำสงครามของมอสโกในยูเครนส่วนนางเจเน็ตเยเลนรัฐมนตรีกระทรวงการคลังสหรัฐก็กำลังพยายามผลักดันให้ G7 เห็นด้วยกับแผนการนำผลกำไรจากทรัพย์สินรัสเซียมาเป็นหลักประกันหนุนการปล่อยเงินกู้เพื่อเอาไปช่วยเหลือยูเครนมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ